สวัสดีครับ 찬송으로 즐거운 시간을 만들어주셔서 감사합니다. ขอบคุณที่จะนำเพลงนะครับให้เราชื่นชมยินดีต้อนรับพระเจ้า 네, 하나님께서 우리 인생들에게 음악을 주셔서 음악을 통해서 우리들의 마음이 순화되고 정화되고 찬송을 통해서 하나님을 그렇게 해주신 것입니다. พูดถึงที่พระเจ้าปรารถนาให้เราเล่นดนตรีได้นะครับและให้เราลงเพลงชื่นชมยินดีได้ 더군다나 이 우상의 나라, 불교의 나라에서 여기서 찬송이 울려 퍼지는 것은 대단한 일입니다. แม้ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่รักศาสนาเป็นศาสนาพุทธนะครับแต่ว่าเราสารสนตรงนี้จะเล่าถึงเรานะครับถึงภาษาวันนะครับนี่คือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ 우리 하나님 아버지께서 크게 기뻐하시고 좋아하시고 있습니다. ก็คือว่าพระเจ้าจะชื่นชมยินดีเรื่องนี้ต่อไปนะครับ 네, 오늘 아침에는 요한복음 3장 1절부터 8절까지 ให้เราเปิดดูโยนนะครับฉบับโยนบทที่3ข้อที่ 1 ถึง 8นะครับโยนบทที่ 3ข้อที่ 1 ถึง 8นะครับ 읽겠습니다. จะให้ผู้ชายคนหนึ่งนะครับจะอ่านตามให้หน่อยได้ไหมครับโยนฉบับโยนนะครับบทที่ 3ข้อที่ 1 ถึง 8นะครับ1 ถึง 8ครับบทที่ 3โยนบทที่ 3ข้อที่ 1 ถึง 8มีชายคนหนึ่งในพวกฟาริสีชื่อนิโคเดมัสเป็นขุนนางของพวกยิวชายผู้นี้ได้มาหาพระเยซูในเวลากลางคืนทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์เจ้าข้าพวกข้าพระองค์ทราบอยู่ว่าท่านเป็นครูที่มาจากพระเจ้าเพราะไม่มีผู้ใดกระทำหมายสำคัญซึ่งท่านได้กระทำนั้นได้นอกจากว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้นิโคเดมัสทูลพระองค์ว่าคนชราจะบังเกิดใหม่ได้อย่างไรได้จะเข้าในคันมารดาครั้งที่2และบังเกิดใหม่ได้หรือพระเยซูตรัสว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณผู้นั้นจะเข้าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ซึ่งบังเกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนังและซึ่งเกิดจากพระวิญญาณก็เป็นพระวิญญาณอย่าประหลาดใจที่เราบอกท่านว่าท่านทั้งหลายต้องมาเกิดใหม่ลมใครจะพัดไปทางไหนก็พัดไปข้างนั้นและท่านได้ยินเสียงลมนั้นแต่ท่านไม่รู้ว่าลมมาจากไหนและไปไหนคนที่มาเกิดใหม่จากพระวิญญาณก็เป็นอย่างนั้นทุกคน ขอบคุณครับ 감사합니다. ขอบคุณมากครับ 네, 오늘 요한복음 3장에 있는 니고데모에 관한 말씀을 생각해 보기를 바랍니다. ก็วันนี้มาจะเรียนรู้นะครับโดยทั้งเป็นข้าในมาสนะครับ 이 요한복음 3장은 요한복음 전체에서 상당히 중요한 위치를 차지하고 있습니다. ก็ในฉบับโยนนี้เป็นสำคัญในบทที่ 3นะครับ 사복음서 중에서도 요한복음은 특별한 위치를 점하고 있습니다. ก็พระคริสต์ที่คนทำวัดสีแดงนะครับแต่ฉบับโยนนี้เป็นสำคัญกว่าอย่าง 요한복음 중에서도 3장은 아주 중요한 위치에 있습니다. ภายในฉบับโยนก็เป็นบทที่ 3ก็สำคัญ 요한복음 1장에서는 말씀이 하나님이시고 말씀이 예수님이라는 것을 말씀하셨습니다. คือว่าพระเจ้าและพระเยซูด้วยในฉบับโยนบทที่ 1นะครับ 그다음에 2장에서는 이제 말씀이 하나님이신데 정말로 말씀 하나님이신가를 증명하는 내용이 나옵니다. คือว่าบทที่ 2นั้นจะเป็นอธิบายเรื่องเพราะว่าทางทรงเป็นพระเจ้านะครับ 주님이 한 말씀 하시니까 물이 변하여 포도주가 되는 장면입니다. คือว่าพระองค์ทรงตรัสแล้วนะครับน้ำเปลี่ยนมาเป็นน้ำมันได้ 인간의 어느 중에 이와 같은 일을 할 수 있는 사람은 없습니다. ความสามารถของมนุษย์นั้นจะไม่สามารถทำเหมือนพระเยซูได้นะครับ
이 물을 포도주가 되라 한다고 포도주가 되는 게 아닙니다. คือว่าน้ำเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นน้ำมันนี่ไม่มีใครจะสั่งเลยก็เป็นไปไม่ได้ด้วยนะครับ 말씀이 하나님이십니다. เพราะถ้าทรงเป็นพระเจ้านะครับ 3장에는 말씀이 사람을 어떻게 변화시킬 수 있는가에 관한 말씀이 คือ 나옵니다. บทที่สามนั้นเพราะว่าทานั้นให้เราเปลี่ยนแปลงได้ในชีวิตของมนุษย์ 이 부분은 오늘 말씀을 살펴보겠습니다. วันนี้จะให้สังเกตดูนะครับ 4장에서는 정말 세상의 절망적인 인간이 어떻게 주님의 말씀 한마디로 전혀 큰 기쁨 가운데 거할 수 있는가 이 말씀의 능력이 또 나오고 있습니다. คือว่าบทที่สี่นั้นเป็นวิเดของคนกับมนุษย์โลกทุกคนนะครับและเปลี่ยนแปลงไป 우물가의 여인이 구원받은 장면이 그렇습니다. ยิ่งที่ใกล้หมอน้ำนะครับไม่ใช่หมอน้ำนะครับ 5장에서는 베데스다 연못에 남부나. 38년 된 절망적인 환자가 일어나서 걷게 되는 장면. คนที่คนอมตะนะครับจะเป็นมา30 ปีแล้วก็แต่เขารักษาให้ได้ 놀랍지 않습니까? ก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะครับ 38년 동안 절망적인 그 사람이 주님의 말씀 한마디로 일어나서 걸어서 갔답니다. เขาเป็นมา30 ปีแล้วแต่ว่าเขาตรัสของพระเยซูครั้งเดียวนะครับแต่ 하나님의 รักษา 말씀, ให้ได้ 하나님의 말씀 이와 같은 놀라운 능력이 있습니다. เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นนะครับมีฤทธิ์นะครับ 세상 인간들에게는 비밀이. คือว่าสำหรับตัวมันนั้นเป็นความลับไว้นะครับ 6장에서는 보리떡 5개와 물고기 2마리로 5천 명을 먹인 사건이 나옵니다. แล้วก็บทที่6นั้นนะครับประสงค์ตัวและขนมปัง5 ชิ้นที่เลี้ยงได้ที่ 5,000 คนและที่เหลือด้วยนะครับ 어떻게 그런 일이 있을 수 있습니까? เป็นไปได้อย่างไรครับ 그러나 있었습니다. แต่เป็นแล้ว 우리는 믿습니다. เราเชื่อเป็นอย่างนี้นะครับ 5천 명을 먹였습니다. ก็คือว่าเลี้ยงได้ที่ 5,000 คนแต่ผู้ชาย 주님의 말씀입니다. นี่คือเป็นพระวจนะของพระเจ้านะครับ 그리고 7장에서는 생수의 강이 넘쳐납니다. คือแล้วก็บทที่ชีเป็นน้ำแห่งชีวิตเต็มไปด้วยนะครับ 하나님의 말씀에 생수의 강이 넘쳐납니다. คือว่าพระวจนะของพระเจ้านะครับก็มีเต็มโลกนะครับ 7장까지의 내용을 조금 말씀드렸습니다. พูดถึงที่ให้เป็นคำสรุปในแต่ละบทนะครับ 이 놀라운 하나님의 말씀을 사람이 접했을 때 무슨 일이 벌어질 수 있는가가 요한복음 3장에 มนุษย์จะสัมผัสได้ที่ฤทธิ์ของพระเจ้านั้นจะเกิดอย่างไรนะครับ 1절에 보니까 바리새인 중에 니고데모라는 사람이 있었습니다. นี่มีชายคนหนึ่งนะครับเขาเป็นพวกปาริสีนะครับเขาก็ชื่อคนนิโคเดมัสนะครับ 이 사람은 유대인의 관원입니다. เขาเป็นธรรมจารย์ในชาวยิวนะครับ 그가 밤에 예수님을 찾아왔습니다. ก็เขาก็อยากพบกับพระเยซูในกลางคืนนะครับ 그 사람은 나이가 지긋하게 늙은 나이 든 사람입니다. เขาเป็นผู้สูงอายุนะครับ 그리고 예수님에게 신앙 고백을 했습니다. แล้วก็จะกล่าวว่า 당신은 하나님으로부터 오신 선생이 맞습니다. ก็ว่าท่านเขานิโคเดมัสทูลพระองค์ว่าผู้นี้เป็นที่มาจากพระองค์พระเจ้า 당신의 모든 표적과 기적이 이것을 증명하고 있습니다. นี่คือยืนยันในเป็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นกับพระเยซูได้ต่างๆนะครับ 누가 뭐래도 나는 당신을 믿습니다. คือว่าไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไรก็แล้วแต่ข้าพเจ้าจะเชื่อจริง 죽은 자를 살리는 능력, ๆมีวิเดชขึ้นคนตายกับคุณ 문둥병자를 고치는 능력, คือว่าให้รักษาให้เป็นโรคเลือดด้วยนะครับ 모든 병든 자들을 완벽하게 고치는 능력, คือว่าวิเดชที่คนที่เจ็บป่วยทุกๆคนนะครับ 이런 것들을 볼 때 당신이야말로 하나님으로부터 온 선생이 맞습니다. แน่นอนเลยว่าท่านเป็นที่มาจากพระเจ้า 이렇게 신앙 고백을 했습니다. คืออันนี้เป็นคำเชื่อของเขานะครับความเชื่อของเขา 그리고 그 신앙 고백에도 불구하고 이 니고데모는 주님에게 거절당했습니다. อย่างไรก็ตามนะครับเขามีคำสรุปและคำทุ่งของพระองค์ที่เหมาะสมกับพระเจ้านะครับแต่พระเยซูปฏิเสธเขา 이와 같은 이 니고데모의 사건은
오늘을 사는 우리가 깊이 살펴봐야 될 중요한 메시지가 있습니다. พูดถึงคืนนี้เรื่องนิโคเดมัสนะครับปัจจุบันนี้เราจะต้องให้สังเกตดูและใช้กับตัวเองนะครับ 이 니고데모에 대해서 1절에서 나와 있습니다. ในข้อที่หนึ่งก็บอกนะครับ 첫째는 바리새인이라고 나와 있습니다. อย่างแรกคือเขาเป็นพวกฟาริสีนะครับ 바리새인이라고 하는 것은 사람들이 안 좋은 인식을 가지고 있는데 사실은 바리새인은 굉장히 훌륭한 사람들입니다. คือพูดถึงที่เรารู้สึกเป็นคนฟาริสีนั้นเป็นน่าสนใจคนนะครับแต่ว่าจริงๆก็ไม่ใช่นะครับ BC 135년경에 이제 율법을 지키기를 싫어하는 하나님의 율법을 업신여기고 지키기 싫어하는 사람들의 반동작용으로 우리는 하나님의 말씀대로 진리대로 살겠다고 나선 사람들이 바리새인입니다. อันนี้เป็นพวกที่อยากจะติดตามพระองค์ไม่ใช่ว่าทำตามพระราชบัญญัตินะครับ 그들은 하나님의 말씀을 따라서 진실하게 살고 싶은 사람들이에요. เขาอยากชีวิตของเขาพยายามสัตย์ซื่อต่อพระเจ้านะครับ 그렇게 우리가 손가락질하고 그럴 만한 사람들이 아니에요. คือว่าเขาจะรับนินทาของเราไม่ได้นะครับ 물론 그들이 도가 넘어서 예수님을 몰라보는 데까지 자기 의의가 있었던 건 사실입니다. แท้จริงคือเขามีช่องทางของตัวเองและสุดท้ายปฏิเสธพระเยซูก็จริงนะครับ 스스로 자기 의의가 자기를 스스로 무덤으로 웅덩이로 데려간 것도 사실입니다. ขอความชอบธรรมของเขานั้นนำสู่ไปที่พวกฟาริสีนั้นเป็นเข้าไปน่าสนใจคน 당시 바리새인이 약 9,000명 정도 있었습니다. ในเวลานั้นก็พวกฟาริสีทั้งหมด 6,000 คนนะครับ 바리새인은 분리주의자라는 뜻이에요. 분리주의자. คือพวกฟาริสีนี้จะแยกออกจากพวกนั้นนะครับ 그러니까 이제 하나님의 말씀을 제대로 순종하지 않는 사람들에게 역작용으로 우리는 말씀대로 순종하겠다는 그런 사람들. คือว่าเขาที่แยกออกจากคนที่ไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าให้เขาที่พยายามสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า 니고데모는 그 바리새인 중에 한 사람입니다. คือเขาเป็นส่วนหนึ่งเป็นพวกฟาริสี 그리고 그는 유대인의 관원이었습니다. เขาเป็นคนนางของพวกชาวยิวนะครับ 우리 식으로 이야기한다면 공회의원, 그러니까 국회의원과 같은 คือ 입장입니다. ว่าอาจจะเป็นปัจจุบันนี้นี่เป็นสสก็ได้นะครับ 우리나라의 국회의원은 이제 정치적인 권한만 있지만 이 당시 그 관원은 유대인들 내에서 정치적 또는 종교적 의결권을 가진 대단한 힘 있는 사람들입니다. เขามีสิทธิ์ที่ปัจจุบันนี้นะครับสสนี่แค่เขาจะดูแลเป็นนักการเมืองเนาะแต่ในพวกฟาริสีนั้นนักการเมืองเลือกที่เรื่องศาสนาอยู่ด้วยนะครับ 우리나라의 국회의원이 대한민국을 나라를 대표하는 대표자인 것처럼 이 바리새인도 이 관원도 그 유대인들을 대표하는 사람. เขาพูดถึงว่าสสของเรานั้นเขาตัวแทนประเทศนะครับเช่นเดียวกันเขาเป็นตัวแทนเป็นพวกของเขาด้วยนะครับ 당시 72인으로 구성된 공의원이 있었습니다. คือว่าในเวลานั้นก็ทั้งหมดนะครับคนนางนี่72คนนะครับ 이 공의원이었습니다. อันนี้เป็นเหมือนที่ปัจจุบันนี้เป็นสสนะครับ 그 사람은 모든 백성들에게 랍비라는 호칭을 받는 ช่วง 사람이었습니다. นั้นนี่เราเช่ายูเรียกว่าลาบีนะครับเป็นอาจารย์นะครับ 니고데모는 대단히 존경받는 사람이었습니다. คือว่านิโคเดมัสนั้นก็หลายคนที่ถือเขาอยู่นะครับ 그런데 그런 존경받는 그런 랍비가 유대인의 랍비를 예수님이 와서 예수님 보고 랍비라고 하는 것입니다. คือว่าเขาเป็นลาบีในเช่าอยู่แล้วนะครับแต่เขาเสด็จหาพระเยซูคริสต์และเขาก็เล่าว่าเขาทูลขอพระองค์ว่าลาบี 엄청난 겸손입니다. คือว่านิโคเดมัสเป็นคนที่เป็นทอมใจนะครับ 나이로 보더라도 자기는 늙은 사람이고 เขาเป็นคนผู้สูงอายุด้วยนะครับ 예수님은 젊은 사람이고 ก็สมัยพระเยซูนั้นก็เป็นหนุ่ม 자기는 여러 가지 자격을 갖춘 이스라엘의 지도자였지만 예수님은 그렇지 않았습니다. ๆเขามีคุณสมบัติของเขานี่
เช่าอยู่ในเป็นตำแหน่งสูงนะครับแต่ 근데 지금 พระเยซูไม่ได้เป็นอย่างนั้น 그런데 그가 지금 예수님을 찾아와서 랍비라고 하는 것입니다. และเขานี่แสดงหาพระเยซูคือเราว่าเขาเรียกพระเยซูว่าราบี 이것만 보더라도 이 니고데모는 대단한 사람이라는 생각이 우리에게 들지 않습니까? คือว่าเมื่อเราดูแล้วนะครับนิโคเดมัสเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะครับ 당신의 행하신 표적을 볼 때 당신이야말로 하나님으로부터 보낸받은 자가 확실합니다. 신앙 고백을 했어요. เขาจะแน่นอนแล้วว่าพระเยซูจะเป็นมาจากพระสวรรค์นะครับเพราะพระเยซูอัศจรรย์ขึ้นด้วยมีหลายอย่างนะครับ 이 말은 세상에 누가 뭐래도 나만은 당신을 인정하고 당신을 믿습니다 이런 뜻입니다. เพราะว่าทั่วไปนี่ยอมรับพระเยซูคริสต์ว่าอะไรนี่ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสำนับเข้านั้นครับนับถือพระเยซูจริงๆนะครับ 당시 유대 상황은 어땠습니까? ก็ในสมัยนั้นก็เป็นอย่างนั้นนะครับ 예수님이 이제 광야에서 그 회개하라 외치니까 뭔가 하고 사람들이 다 왔습니다. คือว่าพระเยซูในกล่าวว่าจงกลับใจใหม่ในที่ตุรกันดารเลยคนจำนวนมากเพราะว่าพูดว่าอะไรเขามีการสงสัย 어떤 젊은 사람이 일어나서 이제 자기가 하나님의 말씀을 전한다고 외치고 있습니다. มีคนนุ่งขึ้นแล้วว่ากล่าวว่าจะให้เลือกพระเยซูถอยคำของพระองค์นะครับ 당시 유대교의 지도자들은 이제 술렁술렁하면서 놀랐습니다. คือว่าผู้นำในเช่าอยู่นั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วเขาจะเป็นอุ่นไหวนะครับ 당시 유대교에는 바리새인들이 있었어요. ก็ในเช่าอยู่นั้นจะพวกบริสีส่วน 그다음에 서기관들이 있었어요. คือว่าคนธรรมจารย์นะครับ 예, 그다음에 또 그 바리새인과 서기관과 제사장들이 있었어요. และโรฮีด้วยนะครับ 그리고 사두개인들이 있었습니다. และเป็นคนซาดูซีด้วยนะครับ 이 사람은 유대교의 상당한 지도자들입니다. คือพวกเขาต่างๆนั้นเป็นผู้นำในเช่าอยู่นะครับ 이 제사장을 비롯한 랍비들은 이제 하나님의 말씀을 자기들을 통해서 전한다고 생각하고 있었어요. คือมีหน้าที่ของรับบีนั้นเขาเหมือนที่ตัวแทนคำสอนจากพระเจ้านะครับ 그리고 그 사람들은 이제 옷도 คำสอนมาจากพระเจ้านะครับ 특별한 옷을 입었습니다. แล้วเขาชุดก็ไม่ได้เป็นปกตินะว่าให้เป็นพิเศษด้วยนะครับ 그리고 이 옷에다가 이 성경 구절을 이렇게 쭉 적어서 이렇게 매달리고 다녔습니다. และชุดของเขานั้นก็มีพระคำของพระองค์จะติดไว้ด้วยนะครับ 십계명 제5계명 네 부모를 공경하라. คือว่าเป็นพระราชบัญญัติตามไว้ในชุดของเขาด้วยนะครับ 여호와를 공경하라. อย่างเกรงพระเจ้าและให้ถือเคารพพ่อบิดากมันดา 그리고 길거리를 이렇게 자랑하고 다녔습니다. และพวกเขาเดินในถนนนั้นเป็นภูมิใจมากนะครับ 그리고 이제 예루살렘 성전 앞에 나가서 있으면 사람들이 와서 이 질문이 있고 하나님에 대해서 문의할 것이 있으면 물어봅니다. แล้วก็จะเข้าไปวิหารของพระเจ้านะครับ แล้วก็หลายคนข้างในมาคำถามเรื่องศาสนาต่างๆนะครับ 그래서 이제 하나님의 말씀을 가르치죠. ก็เขาก็สอนในพระวจนะด้วยนะครับ 그렇게 했는데 어느 날 젊은 청년이 나와서 이제 광야에서 외치고 하나님 말씀을 외치니까 사람들이 이 지도자들이 깜짝 놀래가지고 쳐다봤어. ก็ผู้นำที่นั้นจะตกใจมาก เพราะว่ามีนุ่งขึ้นมาแล้วว่าจงกำใจไหมนะครับ 저 얼마 전만 해도 목수의 아들이었는데 왜 갑자기 저 사람이 랍비가 เพราะ 됐어? ว่าคนนี้ขึ้นก่อนที่ว่าเป็นลูกชายของช่างนะครับ 근데 또 들려오는 소문이 굉장합니다. แล้วก็จะคือไม่ได้ต่างๆนี่เป็นเขามีอัศจรรย์ก็ขึ้นด้วย 그 젊은 랍비가 예수가 이제 죽은 사람을 살렸다는 거예요. คือว่าคือพระเยซูยังหนุ่มอยู่นะครับ ให้ช่วยคนตายจะพึงขึ้นด้วยนะครับ 태어날 때부터 소경이었던 사람 눈을 뜨게 했다는 거예요. เขาจะคนตาบอดจะให้เป็นปอดสว่างได้ 문둥병자를 고쳤는데 한 명이 아니라 10명을 단번에 고쳐버렸다는 เขา 거예요. รักษาโรคเลือดไม่ใช่เป็นรักษาได้เป็นคนเดียว10 คนด้วยนะครับ 그 외에도 많은 기적들을 행한다고 เป็ 하니까 นต่างๆที่อัศจรรย์เกิดขึ้นกับเขามีมากมาย 그 당시 지도자 그
그 바리새인들이나 서기관들이나 제사장들은 그런 능력이 없었어요. คือว่าผู้นำในชาวยิวนี่ไม่มีดีเด่นเท่ากับพระเยซูนะครับ 이 사람들의 시선이 예수님에게 쏠렸습니다. ก็หลายคนที่สนใจคำสอนของพระเยซูมากมายนะครับ 성경에 보니까 수만 명이 모였다고 그랬어요. คือว่าเขาร่วมได้เป็นหมื่นกว่าคนนะครับ 그런데 이 바리새인 지도자들이 이스라엘의 지도자들이 예수님을 죽이기로 결심했습니다. แล้วผู้นำชาวยิวนั้นตัดสินว่าถูกฆ่าพระเยซู 그냥 테러나 이런 걸 죽이는 게 아니라 이단이라고 몰아서 죽이기로 결심했어요. คือว่าเขาเป็นไม่ได้คนโจรนะครับ แต่สั่งสอนของเขาเทียมเทศกับชาวยิวและถูกฆ่าเสียนะครับ 지도자들은 날마다 모이면 예수를 어떻게 죽일까 하고 연구를 했습니다. สายที่เรื่องนี้นั้นจะแล้วเขาแม้ว่าเป็นร่วมประชุมไหนก็แล้วแต่มีเรื่องเดียวทำยังไงถูกฆ่าเสียพระเยซูให้ 누가복음 20장 1절 보면은 예수님을 어떻게 죽일까 하는 연구하는 장면이 나옵니다. คือว่าลูกาบทที่22ข้อที่1นี้ว่าให้คำปรึกษาทำยังไงที่ถูกฆ่าเสียพระเยซูได้ 그 유대교회와 지도자들이 예수님을 죽이려고 지금 의논하고 어떻게 죽일까 하고 연구하고 있는데 คือว่าเขาสังเกตรู้ปรึกษาการต่างๆที่ว่าถูกฆ่าเสียพระเยซูได้ยังไง 이 니고데모는 그들과 함께하지 않고 예수님을 찾아와서 นิคาเทมัสนั้นไม่ได้ร่วมประชุมที่นั่นนะครับเขาเสวนาพระเยซูนะครับ 예수를 찾아와서 신앙 고백을 하고 และคำสารภาพของเขาด้วยนะครับ 얼마나 놀랐습니까? เขาเป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับ 온 유대교가 예수님을 죽이기로 결심했는데 ชาวยิวผู้นำชาวยิวทุกคนจะอยากให้สนใจถูกฆ่าเสียเรื่องพระเยซู 죽일 방법을 연구하고 วิ 있는데 ธีการยังไงดีนะครับ 니고데모는 그들을 떠나서 예수님을 찾아왔던 겁니다. ในนิคาเทมัสนั้นห่างไกลจากผู้นำของเขาและเสวนาพระเยซูนะครับ 나는 우리 유대교 지도자들과 다릅니다. เขาเหมือนที่ผมหมายว่าเขาไม่เหมือนผู้นำในชาวยิวสำหรับชีวิตของนิคาเทมัสนะครับ 난 저 사람들하고 전혀 다릅니다. เราไม่เหมือนกับพวกผู้นำชาวยิวนะครับ 틀림없이 당신은 하나님의 아들이 분명합니다. แน่นอนเลยว่า